กระเทียมจะเป็นกะปิหรือเคยนะคะ3นะคะก็จะเป็นน้ำตาลปึกค่ะเป็นพริกขี้หนูค่ะก็จะเป็นมะเขือพวงมะนาวและสุดท้ายนะคะน้ำต้มสุกค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะเริ่มแรกนะคะเราจะใช้กระเทียมก่อนแล้วก็เทกระเทียมนะคะเทกระเทียมไปเลยแล้วเราก็ตำจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กะปิค่ะ